โซเชียลแชร์แนะนำวิธีป้องกันไม่ให้ลูกขาโกงโดยการให้ลูกได้รับวิตามินดีอย่างเพียงพอจัดท่านั่งและท่านอนให้ลูกยืดและนวดขาและระวังไม่ให้ลูกอ้วนชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทจึงเดินทางไปสอบถามกับอาจารย์ประจำภาควิชาออร์โทพิดิกส์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรธครับวิธีป้องกันไม่ให้ลูกขาโก่งนี่ใช้ได้จริงไหมครับมีทั้งส่วนที่จริงแล้วก็ไม่จริงในส่วนที่จริงอย่างเช่นเรื่องของการได้รับวิตามินดีอย่างเพียงพอในเด็กก็อาจจะช่วยป้องกันเรื่องโรคกระดูกเปราะซึ่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะขาโก่งได้หรือการป้องกันไม่ให้ลูกมีน้ำหนักตัวที่มากจนเกินไปอันนั้นก็เป็นอันนึงที่ส่งผลทำให้เกิดโรคขาโก่งได้บ่อยๆและส่วนที่ไม่จริงล่ะครับก็อย่างเช่นการจัดท่านั่งท่านอนหรือการดัดขาเด็กการนวดขาเด็กสิ่งเหล่านี้ไม่เคยมีงานวิจัยยืนยันเลยว่าช่วยอะไรได้บ้างหรือว่าจะช่วยป้องกันโรคพวกนี้ได้เพราะอะไรการจัดท่านั่งหรือท่านอนจึงไม่มีผลกับการป้องกันการขาโก่งครับจริงๆแล้วขาโก่งนั้นเกิดจากการที่มีน้ำหนักไปกดในกระดูกที่ยังเติบโตได้ไม่เต็มที่และทำให้มันมีการเจริญเติบโตที่ช้าและผิดปกติไปนั้นในท่านั่งและท่านอนน้ำหนักมันจะไม่ได้ลงที่ขาอยู่แล้วเรื่องท่านั่งท่านอนคงไม่ได้มีผลอะไรนักแล้วทำไมบางคนถึงเห็นว่าดัดขาเด็กตั้งแต่เล็กๆแล้วขาจะตรงล่ะครับโดยปกติเด็กทุกคนเกิดมาขาส่วนมากก็จะโก่งกันหมดอยู่แล้วแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นกลับไปตรงตอนอายุประมาณ2 ขวบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในช่วงที่1 ขวบกว่าที่เริ่มเห็นว่าขาตรงเนี่ยเราก็จะมีสูตรต่างๆที่เราทำเช่นดัดขาใส่อุปกรณ์พิเศษใส่รองเท้าพิเศษห้ามอุ้มแบบเข้าเอวหรืออะไรก็ตามพวกนี้ทำไปส่วนมากก็จะดีหมดโดยปกติเด็กส่วนใหญ่ที่ขาโก่งตามธรรมชาติก็เกือบทั้งหมดก็จะหายเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะไปทำอะไรมันก็จะดูเหมือนดีขึ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เข้าไปทำในช่วงนั้นถามว่ามันจะช่วยอะไรไหมอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรหมอเคยเจอในบางครั้งนวดดัดกันมากจนกระทั่งเกิดกระดูกหักในสัตว์ก็คงไม่แนะนำให้ทำแบบนั้นแล้วขาโก่งที่เกิดจากโรคล่ะครับภาวะขาโก่งแบบที่เป็นโรคหรือเรียกกันว่าภาวะนี้เป็นความผิดรูปของขาจริงๆที่จะต้องได้รับการรักษาแต่การวินิจฉัยโรคนี้ได้จะต้องอาศัยการเอ็กซเรย์ด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญช่วยดูด้วยปกติจะวินิจฉัยได้หลังจาก2 ขวบไปแล้วสาเหตุที่ทำให้เป็นภาวะขาโก่งที่เกิดจากโรคนี่มีอะไรบ้างครับที่มีรายงานวิจัยยืนยันก็คือมีเรื่องของน้ำหนักตัวที่มากเกินไปในเด็กกับอีกอันหนึ่งคือการกระตุ้นให้เด็กเดินเร็วจนเกินไปเกินกว่าวัยของเขานั้นจะทำให้มีน้ำหนักไปลงที่ขาเร็วจนเกินไปทำให้ขาจะเติบโตแบบผิดปกติได้ภาวะขาโก่งจากโรคพบได้บ่อยไหมครับอย่างที่เราบอกกันก็คือโดยปกตินั้นเด็กทุกคนเกิดมาขาโก่งส่วนใหญ่นั้นเป็นขาโก่งตามธรรมชาติเกือบหมดขาโก่งแบบที่เป็นโรคจริงๆเรียกว่าเบรานั้นบางรายงานนั้นต่ำถึงแค่1 ใน 1,000หรือน้อยกว่านั้นแพทย์มีคำแนะนำสำหรับคุณพ่อหรือคุณแม่ในการสังเกตความผิดปกติของขาของลูกดังนี้ครับพ่อแม่ที่กังวลเรื่องเกี่ยวกับลูกขาโก่งอย่างแรกคือนอกจากการป้องกันอื่นๆเช่นการให้ลูกได้รับวิตามินดีอย่างเพียงพอเรื่องของควบคุมน้ำหนักไม่ให้มากจนเกินไปนักแล้วอีกอันที่เราจะสังเกตได้ก็คือว่าถ้าในช่วงที่ลูกเริ่มเดินอาจจะยังเห็นขาโก่งได้บ้างนั้นไม่ต้องแปลกใจลองสังเกตถึงอายุประมาณ2 ขวบเนี่ยถ้าไม่ดีขึ้นใกล้2 ขวบแล้วขายังโก่งอยู่เลยอันนี้อาจจะต้องรีบพามาพบแพทย์หรือสังเกตง่ายๆก็ได้ว่าถ้าขาโก่งข้างเดียวหรือ2 ข้างโก่งไม่เท่ากันต่างกันเยอะๆอันนี้ก็ไม่น่าใช่ภาวะปกติหรือถ้าลูกมีภาวะอ้วนร่วมกับการที่มีขาโก่งอันนี้ก็ต้องระวังอาจจะต้องพามาพบแพทย์ดังนั้นสรุปแล้ววิธีป้องกันไม่ให้ลูกขาโก่งนี่เป็นยังไงครับผมต้องบอกว่ามันมีทั้งส่วนที่จริงแล้วก็ไม่จริงผมไม่นำให้แชร์เพราะว่าในส่วนที่ไม่จริงนั้นก็มันมีส่วนที่อาจจะเป็นอันตรายกับเด็กได้ควรติดตามพัฒนาการของเด็กอย่างใกล้ชิดและเมื่อพบความผิดปกติควรจะปรึกษาแพทย์นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์เตือนสติด้วยข้อคิดปรารถนาดีจากชัวร์ก่อนแชร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์